ยะสุนดันนามองมุยก็ชาลวะเจยันรองไอลากชางาไอมองมุยเรมวยชงเดไกรเปียวเล็ดงาตัวไอมเรละไงมีทะชาลวะละไงมีตัวไอเทมเรโบก็ดุงเล็ดมเรมชานิเพจะคริตจะเกงชาไอมจ่อมเรมชานิมุงไกรคริตเล็ดชาลวะสุนัยเพกโลจราตัวไอดะชาลวะก็มเรมชานิเพไงเพพดนี้ไรยังไกรมวยงาจุจลุนักกโลจลุไอไรยังนั้นเชนักชานิเพไงชาเกายันางูสุนัยมจ่อมเรมชานิมุงตาชกูนางาก็นางาจุนี่ชุบลาเรนะชาลวะงาอิสระก็วาตุนดายาไอชาลวะมุงพังจพดยิบรถวายเทมเรมชานีวาตุนดายาไองาจุนี่เพครูคราลุลานาไปยุบตัวไอดะยุบไอก็นาไปรถวายเทชาลวะก็มเรมชานีเพพอดนี้ก็ไงอูชันชามอยู่ไอแต่มจ่อนั้นเชนาอูนี้ย่องริมลานาไงเพวาจชาริดว่าจชาไอเรยังนั้นเทนากชานิยงเพไงกว่าสัชาเกานางูไปคริตเอมจ่อมเรมชานิมุงฉันเทก็ไงตาชกูนาอูนิยองเพริมสัตลาเรนาชาลวางไงสระก็ไปว่าตนดายาไซดะพังจพดยิบรถไหวเทชาลวามุงมเรมชานีว่าตนดาไออูนิเพชาลาเรนาชีนาพุนปดก็ไปยุบตัวใส่ดะยุบไอก็นาไปรถไหวสเลยก็ชาลวาก็มเรมชานีเพกลังไปพอดนี้ก็ไงวะฉันชามอยู่ไอแต่มจ่อนั้นที่ก็ไงวะนี้สัตนะวะฉันวะตนดายาอูวะตนดายายังนั้นเทนาตานิยองเพไงนัดเก้ายานางูไปคริตเอมจ่อมเรมชานีมุงฉันเทลูไอวะนิยองเพสัตนาชาลวะเพไปวาจชาไซดะพังชนีไรยังมุงชาลวะก็พอดนี้ไรยังไงตุมสุชันชามอยู่ไอซาจชาริดซาจชายังนั้นเทนาอารมณ์อะไรนี่ยองอดุบจะเชนเก้ายานางูไปคริตเอมจ่อมเรมชานีมุงลูไอตุมสูเพสัตเรนาชาลวะเพไปวาจชาไอเทชาลวะมุงยิบรถวายชลวยมเรมชานีตนดายาไอตุมสูชันเพชาลาเรนาไปยิบตัวใส่ดะแต่ส่วนชาลวะก็มโบชัดชามอยู่ไองูไปคริตชาไอมจ่อมโบชัดก็โบนามุงไปวาจชาใส่ดะแต่พังมุงชาลวะก็ไงพอดนี้ก็ละกันจินลุมอยู่ไอว่าจชายังแต่ไงนะจูกับไอปัดเป่าเทนั้นเชยองเพอดุบสัตเก้านางูนาไปคริตไอมาจ่อมเรมชานีก็ละกัดจิบตามนามตูนำเดไปสามัดวาไซตะแต่มเรก็นาลากชาละไงมีก็ชีใครชาสันสันปรุมัดวานาแต่ชาลวาก็อันเชมเรมชานีเพนาวจิงรีไซแต่คูชาชีจคริตกูคริตนากโลยังยังก็มพินไซงูมิดนาคอมัดวายสเลยนำก็นาพูดละไงมีก็ละกัดจินรองไอละกัดจิเพวามูดาไซตะมเรเดไปดูวายสเลยละกัดจิบขันตามไอกะกามเรมชานีก็ละกัดจินลูนากราคุดิสนากูงูมิดไกรุงายเต็นแต่ลากชาวาก็นั้นเทพามิดคุมรุมุพอดนี้ไรยังชาลวาวาพี่ไอละกัดจินเพไงนั้นว่าโจตัดนางูสุนัยสเลยมเรมชานิมุงแต่ลากชาอากามตัดมาไอตะพังจพดดูไอสเลยก็ชาลวาอิบรดวายสเลยละกัดจินมู่ตัวไอมจ่อชาลวาก็ปดนะมเรมชานิเพอดุบสนางูนาชีนาปัดเป่าเพกลังนาเชสาวาไอสเลยโอราลากชาวาก็เฮ้ชาลวานางลุมอยู่ไอละกัดจินเพไงลาวาไซ
นางไกรมูไอละกัดจินลุลุนามาตูงูนาไงยาชาเชละกัดจิบก็นาวาดีลาตัดไอเร่หมอแต่ก็พอลานาลูดัสนูงูสุนนาชาละวะมันก็ละกัดจินพาดล้อมไอละกัดใครเร่ไอละกัดจิบเพตนดาตัดยาไอตะชาละวะมุงละกัดจินไกรลุมาอยู่ไอเทชินามันก็ตนดาไอละกัดจิบเพละกัดจินปูครางูนาชินาปัดเบาเทอดุบตัดไอชลวยก็ละกัดจิบก็นาละกัดนี้ก็ฉันเทนาละกัดจิบเพจะเชนไอชาละวะเพอาเก่งอากังละไงพังละไงนาไซดะชาละวะมุงละกัดนาไอมจิไอมจ่อพรองละกัดนี้มุงชาละวะพรองไอเดขันนาไรนาเชชาละวะก็นำเดพรองมัดวายเทชิงกิมชานีง่ายมเรเดกลอยมุงอุนสากุยมัดวายดะแต่อเตียนก็นามเรมชานีมุงไกรเปียวเล็ดมตุดนางาปราสามัดวายดะ